วันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรืออีก1 มื้อเมื่อวานนั้นก๋วยเตี๋ยวเป็ดวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือจากร้านแม่แอดซานโฮเซ่นั่นเองอร่อยมากค่ะประจำสั่งมากินประจำก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็นี่มันเส้นมันเยอะแพทก็เลยแบ่งผักแบ่งอะไรออกไว้เผื่อเอาไว้เติมเดี๋ยวเรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือแม่แอดกันเลยแซ่บมากมากินกันเลยอันนี้ผักที่มันเหลือกับเส้นกลัวกินไม่หมดก็เลยแบ่งไว้ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่แอดเมื่อวานสั่งมาส่งที่ร้านสั่งให้พี่คิมสั่งมา5 ชุดให้พี่คิม3 ชุดพี่คิมฝากซื้อ3 ชุดแล้วก็แพทเอาไว้กิน2 ชุดอร่อยเหมือนเดิมซื้อขาประจำแพทอะถ้าเขาส่งข้อความมาเขาไม่ได้มีหน้าร้านนะเขาขายแบบในบ้านอะแบบขายเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าแพทวันนี้แอดมีก๋วยเตี๋ยวเรือเอาไหมเขาก็บอกเอาเขาก็มาส่งให้ที่ร้านถ้าใกล้ๆเขาก็ส่งให้นะแล้วเดี๋ยวแพทสั่งเยอะไง50 เหรียญเนี่ยเขาก็ส่งให้ถ้าสั่งชุด2 ชุดไม่แน่ใจนะว่าจะส่งเปล่าต้องสงสัยต้องขับรถไปเอาที่บ้านเขาเองแต่อร่อยมากไม่ต้องไปถึงจานฟานแล้วถ้าถ้วยขนาดนี้ไปกินจานฟานที่ถ้าถ้วยขนาดนี้ต้อง2 ออเดอร์นะอันนี้ออเดอร์เดียว10 เหรียญออเดอร์ละ10 เหรียญอร่อยกินประจำสั่งประจำได้เยอะด้วย10 เหรียญก็คุ้มอ่ะได้เยอะกินอิ่มอ่ะถ้าสำหรับคนกินน้อยนะกิน2 มื้อเลยถ้าสำหรับคนกินเยอะอย่างแพทก็มื้อเดียวหมดไม่กล้าใส่พริกเยอะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานใส่นิดเดียวพอนัวมากลืมเก็บใบโหระพาหลังบ้านเอาไว้ก่อนไม่ทันละหยุดเส้นก๋วยเตี๋ยวอืดแพทเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากกินก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องมีชาเนาะชาไทยเดี๋ยวไปเอาชาไทยก่อนไปแล้วชาไทยมาแล้วนี่ไทยทีเราต้องมีไทยทีด้วยใช่ไหมเรากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ต้องมีไทยทีคู่กันแต่หลอดก็ไม่มีนะจ๊ะหลอดหมดหลอดหมดอันหนึ่งลืมซื้อหลอดมานี่ไทยทีต้มเองที่บ้านชิมเป็นไงหวานกำลังดีหวานมันบ้วนดีแท้กินกับก๋วยเตี๋ยวเอาละไทยทีก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มียังก็อยู่ร้านอาหารเลยทีนี้แล้วอันนี้ก็นึกภาพเอาแล้วกันว่าเป็นร้านอาหารกินเนื้อก็นิ่มต้องใส่เนื้อหมักอร่อย
แบ่งไว้ต้องใส่กินไม่หมดอันเนี้ยพอลวกเส้นแล้วมันอืดไงเส้นมันเยอะอร่อยยิ่งทำยิ่งอร่อยเดี๋ยวต้องส่งข้อความไปถามพี่คิมว่าอร่อยป่ะน้ำซุปเขาไม่หวานมากอ่ะคือถ้าเราไปกินร้านอาหารบางร้านเนี่ยน้ำซุปมันจะหวานที่จริงอ่ะน้ำก๋วยเตี๋ยวเราไม่ต้องทำให้ออกรสหวานรสอะไรทำให้รสกลมกล่อมก็พอเพราะก๋วยเตี๋ยวไทยเราปรุงเองอยู่แล้วคนกินเนี่ยปรุงอยู่แล้วคือว่าถ้าเกิดเขาไม่หวานเขาก็จะใส่น้ำตาลน้ำปลาน้ำส้มอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ต้องทำแต่บางคนไม่กินหวานเนี่ยถ้าเราปรุงน้ำซุปมาหวานแล้วเขาชิมแล้วหวานเนี่ยเขาก็จะไม่ชอบคือระดับแม่แอดเนี่ยน้ำซุปเขากลมกล่อมอะถ้าเราอยากได้หวานเราก็เติมตาลก็ได้สำหรับคนชอบกินหวานนะคือเสียอย่างเขาไม่มีหน้าร้านเนี่ยก็ทำทูโกอย่างเดียวเขาไม่มีหน้าร้านคือใครจะกินต้องสั่งทูโกเอาบ้านแม่เขาก็อยู่ซานโฮเซเนี่ยบ้านแม่ค้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวแม่แอดบ้านเขาอยู่ใกล้ๆที่ทำงานแพทไม่ไกลกันมากมันไทยทีเคเว่นชอบมากไทยทีวันนี้สามีทำงานที่บ้านทำงานอยู่บ้านไม่ได้เข้าออฟฟิศโทษทีนะซอรี่ไม่สุภาพไม่สุภาพลืมตัวพริกนี้ก็เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยอาราเพนโยเนี่ยเผ็ดวันนี้สามีทำงานที่บ้านทำงานอยู่บ้านไม่ได้เข้าออฟฟิศโอ้ยขนาดว่าไม่ได้ใส่พริกนะเจอพริกอาราเพนโยนี่ไปพริกสดพริกเม็กซิกันโอ้เผ็ดน่าดูสมัยก่อนมาอยู่อเมริกาใหม่ๆกินพริกอาราเพนโยเนี่ยว่าไม่เผ็ดไม่รู้สึกอะไรก็อยู่ไปอยู่มา7-8 ปีกินพริกอะไรก็เผ็ดหมดไม่รู้เป็นไรสมัยมาอยู่อเมริกาใหม่ๆซื้อพริกพวกนี้กินนะไม่เผ็ดหาซื้อพริกอะไรก็ไม่มีรสเผ็ดเลยมีแต่พริกไม่เผ็ดกินพริกอะไรก็ไม่เผ็ดโอ้พริกที่นี่ไม่เผ็ดเลยบ่นว่าพริกที่นี่ไม่เผ็ดพออยู่
อยู่ไปอยู่นานอยู่นานนานเข้ากินพริกอะไรก็เผ็ดหมดทำไมพริกที่นี่มันไม่มีพริกที่ไม่เผ็ดเลยมีแต่พริกเผ็ดๆดูดิปากเรามันเป็นไปเองหรือว่าพริกมันเผ็ดขึ้นนี่งงเวลากินก๋วยเตี๋ยวชอบใส่หอมผักชีเยอะๆอร่อยดีเผ็ดใช้ได้ กินเส้นหมดผักหมดกินเนื้อที่หลัง กินเนื้อตามที่หลังใส่ตับด้วยมีตับไม่รู้ตับอะไรนะตับเนื้อตับหมูไม่รู้ก็เตี๋ยวเนื้อก็น่าจะตับเนื้อนะเนาะเหลือเยอะแยะใส่ไม่หมดกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วแซ่บเสียดายน้ำมันอะเอาไว้อุ่นกินวันหลังได้น้ำมันน้ำมันอร่อยเก็บไว้อุ่นกินแล้วอะเติมใส่นี่เอาเสียดายรถช่างเข้าไปอย่างสามีนั่งรอชื่นใจเข้มข้นมากเลยฮาร์ฟแอนด์ฮาร์ฟเดี๋ยวมาเติมชาหน่อยนมมันยังเหลือเติมชาแพทซื้ออันนี้มาใส่เนี่ยฮาร์ฟแอนด์ฮาร์ฟใส่ในชาคนนิดนึงอันนี้มันเข้มข้นอยู่แล้วไม่ต้องใส่ละแต่จริงก็จะโรยหน้านิดนึงอะตามร้านอาหารเขาก็จะทำแบบนี้แหละใส่ไปประมาณนี้แล้วก็โรยหน้าด้วยฮาร์ฟแอนด์ฮาร์ฟโอ้อย่างนี้เลยเก็บไว้ฮาร์ฟแอนด์ฮาร์ฟนี่มันเข้มข้นเนี่ยมันถ้าเราใส่นมธรรมดาเนี่ยไม่อร่อยนะต้องเป็นฮาร์ฟแอนด์ฮาร์ฟถึงจะอร่อยเข้มข้นเข้มข้นจริงแพทก็ไม่ชอบกินหรอกนะชาเชยเนี่ยนานๆเดี๋ยวว่าจะเก็บน้ำนี่ไว้ไปละ
โอ้ยแซ่บพี่รักไทยทีไหมเราตีเขาเอาไปแล้วจ้ะขอดูดหน่อยมื้อนี้อ้วนแน่นอนจะบอกให้ อันนี้ก็อ้วน อันนี้ก็อ้วน ไปแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย